สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำที่รับเล็บแมวให้น้องแคนดี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Candy Story ไปเราจะทำที่รับเล็บแมวให้น้องแคนดี้จากลังกระดาษที่เหลือใช้นะครับ หรือว่าหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อราคาประหยัดกันนะครับ อุปกรณ์เราก็จะมีลังเต็กใสกาว2 หน้าครับก่อนอื่นเราก็ตัดเอาลังกระดาษเนี่ยไปตัดก่อนแล้วเราก็จะได้แบบนี้ของผมใช้ความหนาอยู่ที่ 2.5 นิ้วนะครับต่อมาเราก็จะม้วนให้เป็นวงกลมนะครับมาดูกันเลยครับเราม้วนเสร็จเราก็จะได้แบบนี้ประมาณนี้แหละครับเราก็จะเอากาว2 หน้าแปะไว้ให้มันอยู่ก่อนนะครับหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วครับเราก็จะเอาชิ้นต่อมาม้วนต่อให้ได้ตามขนาดที่เราต้องการครับครับและที่สำคัญเนี่ยต้องดึงให้แน่นๆนะครับเพื่อจะไม่ให้มันหลุดออกมามันก็จะได้ประหยัดกาว2 หน้าเราด้วยงั้นเราไปดูขั้นตอนที่มันเสร็จเลยนะครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหนตรงนี้เราสามารถติดเทปกาวเพิ่มได้นะครับเพื่อให้มันแน่นขึ้นครับครับเราก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ใหญ่กว่านี้เราก็สามารถม้วนเพิ่มได้นะครับแต่ของผมเนี่ยเอาเท่านี้พอครับการ DIY ของเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย